แม่ชมนะครับกับน้องเกลได้ไปเที่ยวคาเฟ่ร้านอาหารอีกแล้วซึ่งในการแต่งตัวของแม่ลูกคู่นี้นะครับเรียกได้ว่าต้อนรับเทศกาลวันคริสต์มาสสุดๆเลยเรียกได้ว่าน่ารักจริงๆเลยนะครับจนแฟนคลับมากมายเลยเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าน้องเกลน่ารักเกินไปไหมคู่กับแม่ชมอีกดูรูปวนไปมาเที่ยวกับแม่กินเป็นเพื่อนแม่เรียกได้ว่าน้องเกลกับแม่ชมพู่อารยาของเราเนี่ยน่ารักทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ